ลำคลองกลางหุบเขาน้ำไหลลงมาจากหุบเขาเนาะก็จะเป็นคลองน้ำตกเนาะสองฝั่งก็จะมีโขดหินนะแล้วก็มีแมกไม้มีเถาวัลย์เถาเครือเนาะโขดหินต้นไม้มีทั้งสมุนไพรด้วยนะครับเนาะอันนี้สมุนไพรม้ากระทืบโลงนะเป็นเถาเครือเนาะยาดีนะครับเนาะ